ในใจกลางแห่งนครโบราณเกียวโตที่เต็มไปด้วยวิหารงดงามสวนญี่ปุ่นอันสง่างามและเกอิชาในชุดกิโมโนสีสันสดใสหากย้อนไปในประวัติศาสตร์ของยุคสมัยหนึ่งที่แม้จะเรียกชื่อว่ายุคแห่งความสงบสันติแต่กลับเต็มไปด้วยอำนาจการต่อสู้และการทรยศที่สั่นคลอนบัลลังก์จักรพรรดิยุคเฮอันคือจุดกำเนิดของสิ่งที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นแท้ตั้งแต่ตัวอักษรฮิรางานะและคาตาคานะที่เราใช้อ่านมังงะและอนิเมะไปจนถึงวรรณกรรมอมตะอย่างตำนานเกนจินิยายเรื่องแรกของโลกที่เขียนโดยผู้หญิงและเป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนนับพันคนจนทุกวันนี้แต่เบื้องหลังความงดงามของวัฒนธรรมยุคเฮอันกลับซ่อนเรื่องราวสุดระทึกของตระกูลขุนนางผู้ทรงอำนาจที่สามารถควบคุมจักรพรรดิได้ดังหุ่นเชิดเบื้องหลังการแต่งงานที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของราชวงศ์และสงครามครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างตระกูลซามูไรที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนเจาะลึกเข้าไปสู่ความจริงอันน่าตกใจของยุคเฮอันตั้งแต่การย้ายเมืองหลวงครั้งยิ่งใหญ่การครองอำนาจของตระกูลฟูจิวาระที่ผลักดันญี่ปุ่นอยู่เบื้องหลังไปจนถึงสงครามเกมเปที่เป็นจุดจบของยุคแห่งความสงบสันติและเป็นการเปิดประตูสู่ยุคแห่งนักรบซามูไรในศตวรรษที่ 8 ราชสำนักญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากการแย่งชิงอำนาจระหว่างขุนนางประกอบกับพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองในนครเฮโจเคียวจนมีอิทธิพลเทียบเท่ากับอำนาจจักรพรรดิคัมมุจึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงไปยังเมืองนางาโอกะเคียวชั่วคราวและสุดท้ายย้ายถาวรมายังเฮอันเคียวในปี 794 ซึ่งปัจจุบันคือเมืองเกียวโตเฮอันเคียวแปลว่าเมืองหลวงแห่งความสงบสันติจึงเป็นที่มาของชื่อยุคเฮอันนครแห่งนี้มีพระราชวังใหญ่ที่เรียกว่าไดไดริเป็นที่ประทับของราชวงศ์และที่พักของขุนนางรวมถึงอุทยานขนาดใหญ่ใกล้กับพระราชวังเพื่อลดอำนาจของพระสงฆ์วัดพุทธจึงไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างในใจกลางเมืองเฮอันเคียวอย่างไรก็ตามสิ่งก่อสร้างอันงดงามเหล่านั้นไม่ได้คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันมีเพียงชิชินเดนหรือโถงพระราชวังหลวงเท่านั้นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ยุคเฮอันได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีนอย่างมากชาวญี่ปุ่นนำวัฒนธรรมจีนมาพัฒนาและดัดแปลงจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตนเองเมืองเฮอันเคียวสร้างขึ้นโดยจำลองจากนครฉางอานเมืองหลวงในสมัยราชวงศ์ถังกิโมโนเครื่องแต่งกายที่มีลักษณะเป็นผ้ายาวตรงพันด้วยสายคาดที่เรียกว่าโอบิพัฒนามาจากเครื่องแต่งกายในสมัยราชวงศ์ฮั่นของจีนกิโมโนไม่เพียงเป็นแฟชั่นเท่านั้นแต่ยังบ่งบอกสถานะทางสังคมชนชั้นสูงจะแต่งกายปิดคลุมอย่างมิดชิดในขณะที่ชนชั้นล่างแต่งกายให้เคลื่อนไหวได้สะดวกตัวอักษรจีนที่ชาวญี่ปุ่นใช้คือคันจิต่อมาพัฒนาเป็นตัวอักษรญี่ปุ่น2ประเภทคือฮิรางานะที่1ตัวอักษรแทน1เสียงใช้โดยสตรีในราชสำนักยุคเฮอันจึงเป็นยุคที่สตรีแต่งบทประพันธ์มากมายเช่นมุราซากิชิคิบุผู้ประพันธ์นิยายเรื่องแรกของโลกตำนานเกนจิเรื่องราวชีวิตและความรักของชายหนุ่มผู้เจิดจรัสแห่งยุคเฮอันและเซโชนากรเจ้าของอนุทินข้างหมอนงานเขียนที่รวบรวมเรียงความและบทกวีเกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวของนางต่อสิ่งต่างๆในราชสำนักส่วนคาทาคานะคิดค้นโดยพระสงฆ์เพื่อย่ออักษรคันจิในยุคเฮอันใช้โดยผู้ชายแต่ในยุคต่อมาใช้สำหรับคำต่างประเทศเพื่อเรียนเสียงธรรมชาติเอกสารทางการและโทรเลขในยุคเฮอันแม้จะมีการปกครองโดยจักรพรรดิแต่อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่ตระกูลฟูจิวาระตระกูลขุนนางที่ครองอำนาจทั้งด้านการทหารและการเมืองภายในราชสำนักตระกูลฟูจิวาระสร้างความสัมพันธ์กับราชวงศ์โดยการให้บุตรสาวสมรสกับจักรพรรดิและให้กำเนิดโอรสที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปฟูจิวาระโนะมิชินางะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของยุทธศาสตร์นี้มิชินางะให้บุตรสาวทั้ง3คนสมรสกับจักรพรรดิโซชิบุตรสาวคนโตสมรสกับจักรพรรดิอิชิโจและให้กำเนิดโอรส2องค์คือโกอิชิโจและโกซูซากุซึ่งทั้งสองจะได้เป็นจักรพรรดิในอนาคตเคนชิบุตรสาวคนที่2สมรสกับจักรพรรดิซันโจส่วนอิชิบุตรสาวคนที่3สมรสกับจักรพรรดิโกอิชิโจผู้ชายจากตระกูลฟูจิวาระมักดำรงตำแหน่งสำคัญในราชสำนักคือเซตโชตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สำหรับจักรพรรดิที่ยังเยาว์วัยและคัมปากุตำแหน่งเสนาบดีสำหรับจักรพรรดิที่เป็นผู้ใหญ่
การสมรสของผู้หญิงและตำแหน่งสำคัญของผู้ชายทำให้ตระกูลฟูจิวาระเถลิงอำนาจและรุ่งโรจน์ขึ้นในทางกลับกันอำนาจของจักรพรรดิกลับอ่อนแอลงเหลือเพียงอำนาจในนามเท่านั้นตระกูลฟูจิวาระไม่เพียงปกครองเฮอันเคียวแต่บางคนยังใช้อำนาจในทางมิชอบทั้งการเลือกรัชทายาทตามใจชอบฟูจิวาระโนะโยชิฟุสะได้แต่งตั้งหลานชายวัย7 ขวบที่เกิดจากบุตรสาวของเขาขึ้นเป็นจักรพรรดิเซวะโดยโยชิฟุสะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นอกจากนี้ตระกูลฟูจิวาระยังช่อราชบังหลวงและครอบครองที่ดินจำนวนมากทำให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามไม่ใช่จักรพรรดิทุกพระองค์จะยอมตกอยู่ภายใต้อำนาจตระกูลฟูจิวาระเช่นจักรพรรดิโกซันโจที่ไม่ได้กำเนิดจากพระราชมารดาจากตระกูลฟูจิวาระและจักรพรรดิชิรากาวะพระโอรสของจักรพรรดิโกซันโจที่พยายามยืนยันอำนาจและเป็นอิสระจากตระกูลฟูจิวาระแต่ก็จบด้วยการสละราชสมบัติทั้งสองพระองค์แม้ตระกูลฟูจิวาระจะมีอำนาจในราชสำนักและเฮอันเคียวอย่างมากแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับที่จังหวัดอื่นๆในศตวรรษที่10เกิดการกบฏโดยชาวบ้านจากชนบทแต่สุดท้ายถูกปราบปรามโดยกองทัพจากตระกูลขุนศึกที่เป็นพันธมิตรกับฟูจิวาระตระกูลขุนศึกเหล่านี้เริ่มมีอำนาจและได้รับเกียรติมากขึ้นจนเริ่มเทียบรัศมีตระกูลฟูจิวาระไทระและมินาโมโตะสองตระกูลขุนศึกที่ได้รับเกียรติจากการปราบปรามกบฏและต่อมาได้เข้ารับราชการในราชสำนักทั้งสองตระกูลมีการแย่งชิงอำนาจกันมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งไทระโนะคิโยโมริซามูไรที่ครองอำนาจในราชสำนักบังคับให้จักรพรรดิทาคาคุระสละราชสมบัติและให้เจ้าชายอันโตคุโอรสของจักรพรรดิทาคาคุระและหลานตาของคิโยโมริขึ้นเป็นจักรพรรดิแทนทั้งที่เจ้าชายอันโตคุมีพระชนมายุเพียง2 พรรษาการกระทำนี้ทำให้ตระกูลมินาโมโตะไม่พอใจอย่างมากในปี 1180 จึงเกิดสงครามระหว่างตระกูลไทระและตระกูลมินาโมโตะเรียกว่าสงครามเกมเปโดยตระกูลมินาโมโตะได้รับการสนับสนุนจากเจ้าชายโมชิฮิโตะโอรสของอดีตจักรพรรดิโกชิรากาวะสงครามเกมเปกินเวลานานถึง5 ปีจนกระทั่งในศึกแห่งดันโนอุระเมื่อปี 1185 ที่บริเวณช่องแคบชิโมโนะเซกิระหว่างเกาะฮอนชูและคิวชูศึกครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของตระกูลมินาโมโตะจักรพรรดิอันโตคุถูกปลดออกจากบัลลังก์ส่วนตระกูลไทระสูญสิ้นอำนาจในที่สุดแม้จะมีชื่อว่ายุคแห่งความสงบสันติแต่ยุคเฮอันเต็มไปด้วยความขัดแย้งมากมายตั้งแต่ตระกูลฟูจิวาระที่มีอำนาจเทียบเท่าจักรพรรดิจนสร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้คนในราชสำนักและจักรพรรดิในบางรัชสมัยรวมถึงความขัดแย้งระหว่างตระกูลไทระและตระกูลมินาโมโตะจนนำไปสู่สงครามอันยิ่งใหญ่และจบลงด้วยการล่มสลายของตระกูลไทระสงครามเกมเปเป็นจุดสิ้นสุดของยุคแห่งความสงบสันติและเข้าสู่ยุคคามาคุระหรือยุคแห่งขุนศึกอย่างไรก็ตามยุคเฮอันเป็นยุคที่มีการพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากจีนจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นยุคเฮอันจึงมีอีกชื่อว่ายุคทองของญี่ปุ่นนี่คือเรื่องราวของยุคเฮอันยุคที่แม้จะมีชื่อว่าสงบสันติแต่กลับเต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจการทรยศและสงครามที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นตลอดกาล